อย่างที่คุณนิตยารายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าชาวประมงชายฝั่งนั้นตอนนี้ต้องปรับตัวกันเพราะว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกต้องงดทำประมงค่ะออกหาปลากันไม่ได้ก็ต้องระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากคลื่นมรสุมในทะเลอ่าวไทยยังคงรุนแรงมากขึ้นกัดเซาะทั้งชายหาดแล้วก็บ้านเรือนประชาชนเสียหายไปด้วยค่ะคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยที่สูงกว่า2 เมตรและยังทวีความรุนแรงต่อเนื่องยังซัดเข้าสู่ชายฝั่งบริเวณอ่าวปัตตานีค่ะตำบลแหลมโพอำเภอยะริงทำให้ต้นมะพร้าวริมชายหาดถูกคลื่นซัดโค่นล้มลงมาและชายหาดก็ถูกคลื่นซัดกัดเซาะเสียหายไปด้วยชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ตำบลเหมโพนำเรือหลายร้อยลำไปจอดหลบคลื่นอยู่ในคลองต่างๆเพื่อป้องกันคลื่นกัดซัดเรือและอุปกรณ์ประมงด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ประกาศแจ้งเตือนไปยังประมงริมชายฝั่งและชาวประมงเรือเล็กนะคะตั้งแต่พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเรือยาวไปจนถึงนราธิวาสไม่ควรจะนำเรือออกจากฝั่งไปทำประมงในช่วงนี้เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายได้ส่วนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ภาพนี้เห็นชัดเจนค่ะคุณผู้ชมแนวบิ๊กแบ็กกันคลื่นริมทะเลทุ่งประดู่ในอำเภอทับสแกบางส่วนอยู่ในสภาพคลื่นซัดจมหายไปกับน้ำทะเลหลังเกิดคลื่นสูงกว่า4 เมตรซัดเข้าสู่ชายหาดอย่างรุนแรงจนถึงช่วงเช้านะคะส่งผลให้บ้านเรือนเสียหายอย่างหนักค่ะเนี่ยค่ะบ้านเรือนที่อยู่ริมชายหาดนะคะในอำเภอทับสแกก็สั่งเร่งนำถุงบิ๊กแบ็กมาใส่ทรายเสริมเข้าไปในจุดเสี่ยงที่เป็นบ้านเรือนประชาชนส่วนการแก้ไขในระยะยาวนั้นต้องเป็นหน้าที่ของกรมเจ้าท่าค่ะต้องเข้ามาทำแนวกันคลื่นที่ค้างอยู่ให้แล้วเสร็จท่านนายอำเภอบอกว่าที่ผ่านมาเกิดปัญหาผู้รับเหมาทิ้งงานส่วนที่เหลือไปก็เลยทำให้ต้องเผชิญกับปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่งในช่วงฤดูมรสุมค่ะ